หลวงพ่อไม่ชินกับการเทศให้กล้องฟังเนี่ยไม่รู้จะเทศอะไรมันไม่มีชีวิตจิตใจว่าเราปรับตัวได้เร็วนะปกติวันไลฟ์สดเนี่ยจะมีคนมาที่วัด 300 กว่าคน 300-400เป็นตัวเลขที่เยอะเกินไปตอนนี้กิจกรรมอะไรที่คนเยอะๆก็ต้องหยุดนี่เราหยุดก่อนประเมินสถานการณ์แล้วยังไงก็ต้องหยุดไม่ต้องรอให้ราชการมาสั่งอะไรประเมินได้คนอยู่ในศาลาประมาณ200ข้างนอกอีกประมาณ100วันที่ไรก็เลยต้องปิดแต่ตอนนี้มันเป็นธรรมะการถ่ายทอดธรรมะนะมันสะดวกสบายไม่เหมือนยุคที่หลวงพ่อไปเรียนกับครูบาอาจารย์ยุคนั้นลำบากอยู่ยุคที่ครูบาอาจารย์ไปเรียนจากครูบาอาจารย์รุ่นก่อนยิ่งลำบากใหญ่เดินป่ากันยุคหลวงพ่อไม่ต้องเดินป่านั่งรถไฟนั่งรถทัวร์อะไรไปกันบางทีก็เดินเข้าจากหมู่บ้านเข้าไปในวัดยุคนี้สะดวกเปิดอินเทอร์เน็ตก็เจอแล้วอะไรที่สะดวกไปง่ายไปนะทีเราก็ไม่เห็นคุณค่าตอนหลวงพ่อไปเรียนกับครูบาอาจารย์กว่าจะไปได้ไม่ใช่ง่ายต้องวางแผนตั้งแต่ลางานไปถึงแล้วครูบาอาจารย์จะอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่อีกบางทีท่านก็ไปที่อื่นเราก็ไม่รู้งั้นเวลามีโอกาสได้เรียนธรรมะกับท่านมีความตั้งอกตั้งใจยุคนั้นเอาเทปไปอัดก็ไม่ได้นะถูกท่านดูเอาท่านให้เวลาเราฟังธรรมะจากท่านให้เราภาวนาของเราไปใจเราสงบใจเราเหมาะกับธรรมะอะไรท่านก็จะถ่ายทอดธรรมะนั้นให้เรานี่ตอนนี้พวกเราส่วนใหญ่ฟังธรรมะอยู่ที่บ้านอย่านอนฟังนะนอนฟังถ้าเราไม่ได้เจ็บป่วยถือว่าอยู่บ้านนอนบนเตียงฟังหลวงพ่อเทศน์อะไรนะไม่ใช่เรื่องไม่เคารพหลวงพ่อแต่มันไม่เคารพพระธรรมจิตใจมันอ่อนแอนอนเล่นๆธรรมะไม่ใช่ของเล่นๆใครนอนอยู่ก็ลุกขึ้นมาตั้งอกตั้งใจสำรวมจิตธรรมะมันจะเข้าไปสู่จิตของเราใจของเราเห็นธรรมะเป็นของเล่นแต่ธรรมะมันเป็นของจริงเราทำเล่นๆของจริงมันก็ไม่เข้าไปสู่ใจเราการปฏิบัติธรรมไม่ใช่แค่ว่านานๆดูกายดูใจทีหนึ่งหรือนานๆพุทโธทีหนึ่งนะไม่ได้กินหรอกกิเลสเอาไปกินหมดอยากภาวนาให้ดีอยากพ้นทุกข์ให้ได้ก็ต้องมีใจที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอย่างนอนฟังนี่ใช้ไม่ได้ไม่เข้มแข็งยกเว้นป่วยหนักอย่างพระนั่งอยู่นะไปแสดงธรรมให้คนที่ไม่ได้ป่วยที่นอนอยู่นะแสดงไม่ได้นะนั่นถือว่าไม่เคารพพระธรรม
พระยืนอยู่ไปแสดงธรรมให้คนที่นั่งอยู่ก็ทำไม่ได้ถือว่าคนที่นั่งฟังนะไม่เคารพในธรรมะถ้าใจเราเคารพในธรรมะอ่อนน้อมกับธรรมะนะตั้งอกตั้งใจสำรวมระวังธรรมะมันยังมาสู่ใจเราได้ง่ายหลวงพ่อไปหาครูบาอาจารย์นะตั้งใจฟังด้วยความอ่อนน้อมอ่อนโยนตั้งใจไว้เลยเราภาวนาถ้าทำผิดนะตั้งความปรารถนาให้ท่านดูด่าว่ากล่าวตักเตือนถ้าเราทำถูกตั้งความปรารถนาว่าท่านจะสอนธรรมะที่ยิ่งขึ้นไปให้เรายังมีกิเลสเราต้องการธรรมะแรกธรรมะมันก็เป็นเรื่องทำทานรักษาศีลอะไรพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องศีลนะศีลไม่ดีภาวนาไม่ได้ถัดจากนั้นก็เรื่องของสมาธิไม่มีสมาธิที่ถูกต้องเจริญปัญญาไม่ได้งั้นศีลต้องรักษาสมาธิที่ถูกต้องฝึกแล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะเจริญปัญญาการเจริญปัญญานะคือการพาจิตนะให้มาเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจไม่ใช่เรื่องอื่นศีลสมาธิปัญญาถ้าเราเคยเห็นพระพุทธรูปส่วนใหญ่นะท่านจะนั่งอยู่บนฐาน3 ชั้นส่วนใหญ่จะทำเป็นฐาน3 ชั้นนั่นก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองตัวพระพุทธรูปนั้นเป็นสัญลักษณ์ของวิมุตติความหลุดพ้นพื้นฐานต่ำสุดศีลต้องรักษาแต่พอทำสมาธิเป็นแล้วไม่รักษาศีลนะเหมือนเมื่อเราไปสร้างฐานชั้นที่2นะแต่ฐานชั้นที่1พังไปแล้วชั้นที่2ก็พังแน่งั้นตั้งอกตั้งใจนะว่าเราจะรักษาศีลให้ดียุคนี้ศีลธรรมเสื่อมมากศีลข้อที่หลวงพ่อเห็นว่าบกพร่องที่สุดเลยนะตอนนี้ทั้งบ้านทั้งเมืองเลยคือศีลข้อ4พูดเท็จพูดโกหกหลอกลวงกันนะเฟกนิวอะไรเนี่ยเพิ่งเห็นข่าวกระทรวงITเขาบอกนะช่วงที่ผ่านมานี้มีเฟกนิวตั้ง28 ล้านครั้งนะ28 ล้านกว่าโกหกนะเราเห็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องไม่สำคัญอย่างสสมาสมัครคนมาสมัครสสนะพี่น้องประชาชนที่รักผมจะอย่างโน้นผมจะอย่างนี้มันก็หลอกกันมาตั้ง80 กว่าปีแล้วมันก็ยังหลอกกันอยู่คือเราเห็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องปกติไปซะแล้วพูดส่อเสียดพูดให้ขัดแย้งกันนี่ก็อยู่ในกลุ่มของมุสาวาทพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเดี๋ยวนี้คำหยาบกลายเป็นที่นิยมอย่างนักเรียนผู้หญิงพูดกูพูดมึงอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติไปแล้วด่ากันรุนแรงเสียหายด่ากันมากมายอ้างถึงสัตว์เดรัจฉานชนิดต่างๆทำให้สัตว์เดรัจฉานเสียหายนะดีว่ามันพูดไม่เป็นมันประท้วงไม่เป็นอยู่ๆไปด่ามันว่าไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยนะมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งน่ารักน่าสงสารนะไม่ได้ร้ายกาจอะไรเราพูดคำหยาบกันทั้งบ้านทั้งเมืองตอนนี้ยิ่งทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเต็มไปด้วยคำหยาบคำพูดที่หยาบๆนะมันก็ทำให้ใจของเรากระด้างคำพูดสุภาพเรียบร้อยนะค่อยๆฝึก
ไม่ใช่สุภาพแล้วโกหกนะไม่ใช่สุภาพแล้วส่อเสียดขั้นแรกเลยต้องไม่โกหกต้องไม่ส่อเสียดก็พูดให้มันสุภาพหน่อยพูดคำหยาบจนเคยชินใจมันก็กระด้างภาวนาลำบากใจมันหยาบเดี๋ยวนี้พูดนะจ๊ะยังว่ากันเลยนะเอาว่าไม่ดีอะไรเงี้ยส่วนคำด่ากันนะเป็นคำดีเรียกไม่รู้ผิดชอบชั่วดีกันแล้วพูดเพ้อเจ้อพูดเพ้อเจ้อหมายถึงว่าไม่จำเป็นจะพูดก็พูดไม่จำเป็นจะเขียนก็เขียนอย่างพวกเราไม่ต้องคนอื่นหรอกพวกเราที่เรียนกับหลวงพ่อเนี้ยบางคนก็ตั้งใจจะรักษาศีลให้ดีแต่นั่งเล่นเน็ตทั้งวันเลยเขียนโน่นเขียนนี่ทั้งวันเลยอันนั้นแหละเพ้อเจ้อศีลด่างพลอยแล้วจิตใจธรรมดามันก็ฟุ้งอยู่แล้วไปทำให้มันฟุ้งมากกว่าเก่าอีกมันจะเอาดีได้ยังไงเพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจนะรักษาศีลโดยเฉพาะข้อสี่เนี่ยสำคัญมากเลยเราเห็นว่าสำคัญน้อยเราทำผิดกันจนเป็นนิสัยเคยชินเมื่อก่อนฝรั่งมันดูถูกเรานะเรียก Samish Talk พูดแบบสยามเชื่อไม่ได้ก็เหมือนกันแหละตอนนี้นะประเทศไหนก็เหมือนกันเรียนแบบกันเชื่อไม่ค่อยได้หรอกพูดแก้ที่คนอื่นไม่ได้เราจะทำมุสาวาทไม่ใช่เรื่องเล็กพระพุทธเจ้าถึงขนาดบอกว่าท่านพิจารณาดูแล้วเนี่ยคนที่พูดเท็จได้นะที่จะไม่ทำกรรมชั่วอย่างอื่นนะไม่มีหรอกเริ่มต้นก็คือมุสาวาทก่อนแล้วค่อยไปทำกรรมชั่วอื่นๆได้เพราะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีแล้วอันนี้ทำชั่วอย่างอื่นก็ทำได้งั้นท่านย้ำนะตัวเนี้ยพวกเราสังคมของเรายุคนี้เป็นสังคมมุสาวาทแล้วพูดความจริงพูดเพื่อความสามัคคีไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกกันพูดความจริงพูดให้สามัคคีกันพูดกันอย่างมีเหตุมีผลไม่ใช่อารมณ์หยาบคายใส่กันพูดตามความจำเป็นนี่ฝึกตัวเราเองถ้าเราทำ4 ข้อนี้ได้ใจเราจะสงบมากขึ้นนะเยอะเลยอย่างคนโกหกเนี่ยจิตใจไม่สงบหรอกมันต้องคิดมากพูดอย่างนี้แล้วจะไปเจออีกคนหนึ่งพูดอีกอย่างอะไรเงี้ยถ้า2 คนนี้มาเจอกันจะพูดยังไงหาทางออกที่3ต้องคิดหนักนะพูดความจริงไม่ต้องคิดมากนะแต่พูดความจริงก็ไม่ใช่พูดไม่มีกาลเทศะพูดความจริงพูดสุภาพเรียบร้อยพูดประกอบด้วยเมตตาอะไรเนี่ยแต่สุดท้ายก็ต้องพูดอย่างถูกกาลเทศะไม่ใช่พูดความจริงก็พูดไปเรื่อยๆอันนั้นเป็นมิจฉาวาจาก็ใช้ไม่ได้มีเรื่องผิดศีลนะเรื่องสูงขึ้นไปละเอียดขึ้นไปมีเรื่องมิจฉาวาจาอีกนะไม่ใช่แค่ผิดศีลมุสาวาทหรอกนี่ถ้าใจของเราไม่วุ่นวายกับเรื่องโกหกหลอกลวงยั่วยุใจเราก็สงบมันทำสมาธิง่ายสมาธิจำเป็นนะสมาธิจำเป็นสำหรับการปฏิบัติถ้าจำเป็นทั้ง2 ชนิดนะสมาธิชนิดสงบก็จำเป็นสมาธิชนิดจิตตั้งมั่นก็จำเป็นสมาธิชนิดจิตตั้งมั่นนะฝึกยากนิดนึงคนในโลกไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่มีมาก่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคือพระโพธิสัตว์นะเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยท่านฝึกจิตตั้งมั่นได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วตอนโตขึ้นที่มาภาวนาแล้วออกบวชแล้วช่วงสุดท้ายจิตท่านก็ตั้งมั่นขึ้นมาท่านถึงเจริญปัญญาได้
ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่มีสมาธิเจริญปัญญาไม่ได้นี่ตอนที่เราเจริญปัญญาเนี่ยเจริญไปเรื่อยๆมันเหมือนจิตเนี่ยใช้พลังงานไปจิตจะเริ่มฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านเป็นยังไงดูจิตก็ไม่ได้ดูกายก็ไม่ได้คือไม่สามารถเจริญวิปัสสนาได้แล้วก็เหมาเรียกว่าจิตฟุ้งซ่านนั่นแหละมันเจริญวิปัสสนาไม่ได้แล้วจิตไม่มีเรี่ยวมีแรงไหลไปเคลิ้มไปอันนี้เราต้องทำสมาธิชนิดจิตสงบจิตฟุ้งซ่านก็คือจิตที่วิ่งไปจับอารมณ์โน้นทีหนึ่งวิ่งไปจับอารมณ์นี้ทีหนึ่งเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆวุ่นวายจิตมันไหลไปตามอารมณ์เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็ฟุ้งหลงไปในโลกของความคิดจิตมันฟุ้งซ่านมันจะหมดแรงเราก็ต้องชาร์จพลังของมันด้วยการฝึกให้มันไม่ฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านคือจิตที่จับอารมณ์โน้นทีหนึ่งจับอารมณ์นี้ทีหนึ่งเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆจับมันยังไม่ทันจะชัดเจนก็ทิ้งไปจับอันใหม่ละวิ่งไล่ตะครุบอารมณ์ไปเรื่อยๆนี้ถ้าเราจะฝึกจิตให้ไม่ฟุ้งซ่านเราก็หาอารมณ์ที่ดีสักอย่างหนึ่งมาเป็นเหยื่อล่อจิตแทนที่จิตจะต้องวิ่งไปหาอารมณ์สารพัดอารมณ์เราเลือกหาอารมณ์ที่จิตอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมาให้จิตอย่างถ้าเราทำอานาปานสติหายใจเข้าหายใจออกอะไรเงี้ยแล้วมีความสุขเราก็ทำอานาปานสติไปเราพุทโธแล้วมีความสุขเราก็ทำพุทโธไปท่องพุทโธพุทโธไปเราเคลื่อนไหวร่างกายหรือเดินจงกรมแล้วมีความสุขเราก็เคลื่อนไหวเราก็เดินเราเลือกหาอารมณ์สักอย่างหนึ่งนะที่จิตอยู่แล้วมีความสุขมาเป็นเหยื่อล่อจิตเหมือนอย่างบางคนจะจับปลานะก็ต้องเลือกเหยื่ออยากจับปลาชนิดนี้ก็ต้องใช้เหยื่ออย่างนี้อยากจับปลาอย่างนี้ก็ใช้เหยื่ออย่างนี้เราจะจับปลาคือจิตของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้เหยื่อที่จิตมันชอบไปเอาเหยื่อที่จิตไม่ชอบมาจิตก็ไม่กินเหยื่อจิตก็หนีไปที่อื่นไปหาเหยื่ออันอื่นว่าฟุ้งซ่านนั่นเคล็ดลับของการทำสมาธิชนิดสงบเนี่ยก็คือรู้จักเลือกอารมณ์กรรมฐานที่จิตไปอยู่ด้วยแล้วมีความสุขใครถนัดพุทโธแล้วมีความสุขเราก็พุทโธไปนะใครนามาพาทาแล้วมีความสุขก็นามาพาทาไปไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเลวมากกว่ากันเพราะจิตใจแต่ละคนไม่เหมือนกันคนไหนถนัดอะไรชอบอันไหนก็ใช้กรรมฐานอันนั้นแต่กรรมฐานนั้นต้องไม่ผิดศีลนะด่าคนแล้วมีความสุขเล่น Facebook ทั้งวันแล้วมีความสุขบอกทำกรรมฐานทำไม่ได้อกุศลมันเกิดหมดงั้นต้องเป็นอารมณ์กรรมฐานที่มันไม่ทำให้อกุศลเจริญขึ้นอยู่กับพุทโธเงี้ยพุทโธพุทโธพุทโธไปเป็นอารมณ์ที่ไม่สกปรกหรือบางคนก็พิจารณาศีลที่เรารักษามาดีอย่างถ้าเรารักษาศีลดีๆนะบางคนนะตั้งใจเข้าพรรษาจะรักษาศีลห้าข้อเท่านั้นแหละตลอดพรรษาไม่ให้ผิดศีลห้าทำไมตั้งงั้นก็ไม่รู้นะคล้ายๆออกพรรษาแล้วผิดศีลห้าได้นะเนี่ยบางคนเราตั้งนะจะเข้าพรรษาจะไม่ผิดศีลห้าหรือไม่กินเหล้าพอออกพรรษาเนี่ยนึกได้ตลอดพรรษาเนี่ยเราไม่ได้กินเหล้าเลยจิตใจมันจะอิ่มเอิบขึ้นมานะเราคิดถึงศีลที่เรารักษาไว้ได้ดีแล้วเนี่ยจิตใจจะอิ่มเอิบชุ่มชื่นขึ้นมาสมาธิมันเกิดขึ้นสมาธิชนิดสงบเพราะจิตมีความสุขแล้ว
จิตก็สงบอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขบางคนพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังนะแล้วมีความสุขก็พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังไปในสุดจิตก็รวมเข้ามาสงบบางคนพิจารณาความตายคิดถึงความตายให้ใจก็สงบทำกรรมฐานอะไรก็ไม่ลงใจไม่ยอมสงบเนี่ยไปคิดถึงความตายอย่างโกรธคนโน้นโกรธคนนี้มากเราคิดถึงความตายเข้าจริงๆนะไม่รู้จะโกรธทำไมคนที่เราเกลียดไม่นานมันก็ตายเราที่เป็นผู้เกลียดเขาไม่นานเราก็ตายใจมันก็สงบลงมาเนี่ยพิจารณาความตายนะใจก็สงบได้แต่บางคนนะบางคนพิจารณาแล้วใจฟุ้งซ่านก็ไม่เอาก็ต้องดูแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกบางคนชอบทำทานถ้าทำทานด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆช่วยเหลือเกื้อกูลจริงๆเวลาเรานึกถึงทานที่เราทำแล้วด้วยดีนะใจมันจะร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมางั้นกรรมฐานที่จะทำให้ใจเราร่มเย็นเป็นสุขให้ใจเรามีพลังขึ้นมาเนี่ยให้มันสงบอารมณ์กรรมฐานนั้นมีเยอะแยะไปเลือกเอาในตำราเรียกว่ากรรมฐาน40กรรมฐาน40นี่เป็นการสรุปย่อๆอย่างบางคนเพ่งไฟทำกสิณไฟอะไรบางคนชอบดูเวลาไฟไหม้นะมีไหมคนไหนชอบดูเวลาไฟไหม้อยู่ที่บ้านก็ยกมือได้นะอย่างเนี้ยถ้าเราชอบดูไฟนะทำกสิณไฟมันก็สงบง่ายเพราะใจมันชอบมันมีความสุขเด็กบางคนชอบเล่นไฟใช่ไหมเล่นไฟมันชอบเวลามาทำกรรมฐานจะเอาความสงบเนี่ยก็ทำกสิณไฟบางคนชอบน้ำหลวงพ่อนะตอนเด็กๆบ้านอยู่ริมคลองนะคลองคูเมืองกรุงเทพนี่แหละสมัยนั้นไม่ได้โสโครกขนาดหลังๆนี้เวลาหน้าน้ำเดือน12อะไรเนี่ยน้ำเต็มตลิ่งเลยหลวงพ่อชอบไปนั่งบนดาดฟ้าบ้านมองลงมาเนี่ยเห็นน้ำพลิ้วนะลมมันพัดพลิ้วพลิ้วพลิ้วเป็นระลอกระลอกนะใจมันชอบมันมีความสุขนะดูไปใจสบายสว่างสบายมันเป็นกสิณน้ำแต่ว่าใจออกนอกนะเนี่ยกสิณเนี่ยใจออกนอกแต่ถามว่าถ้าทำเพื่อให้จิตใจสงบทำได้ไหมทำได้นะแต่ต้องมาต่อด้วยจิตตั้งมั่นให้เป็นเท่านั้นแหละแต่บางอันนะตั้งมั่นง่ายอย่างหายใจเงี้ยให้จิตตั้งมั่นง่ายอย่างกสิณเนี่ยมันจะสงบอยู่ข้างนอกเราต้องน้อมกลับเข้ามาข้างในให้มันตั้งมั่นขึ้นมาต้องฝึกอีกขั้นหนึ่งอย่างหลวงพ่อนะชอบดูไฟชอบดูน้ำอะไรนะชอบดูลมพัดใบไม้ไหวพวกนี้คือกสิณทั้งหมดเลยเวลาเราเห็นลมพัดใบไม้ไหวๆเนี่ยนี่คือกสิณลมนะคือกสิณลมทำไมไม่เรียกกสิณใบไม้ไม่รู้แต่เราดูใบไม้เราจะรู้ว่าลมมันผ่านลมมันกระทบนะตัวลมเรามองด้วยตาไม่ได้เรามองผ่านสิ่งที่มันกระทบในหลวงพ่อตั้งแต่เด็กๆก็ชอบเนี้ยชอบดูไฟชอบดูน้ำชอบดูใบไม้ไหวเฝ้ารู้เฝ้าดูใจมันก็สงบสบายว่างๆก็ไปอยู่บนดาดฟ้านะมองสบายใจเวลาพระอาทิตย์ใกล้จะตกนะแดงๆแสงอ่อนๆดูได้แล้วอันนี้เราดูนี่คือกสิณสีกสิณสีแดงดูแล้วสบายใจดูแล้วสบายใจก็ใช้ได้แล้วจิตใจสบายจิตใจก็ไม่ฟุ้งซ่านก็แค่นั้นเองง่ายๆงั้นเราต้องรู้จักเลือกอารมณ์ที่มีความสุขนะมาเป็นเหยื่อล่อเป็นเหยื่อตกปลาคือจิตเอาอารมณ์ที่มีความสุขมาล่อจิตของเรามันก็สบายอยู่ในอารมณ์นั้นไม่ฟุ้งซ่านไม่ไปทิ้งอารมณ์นี้ไปจับอารมณ์โน้นวุ่นวาย
จิตเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆจิตจะเหนื่อยนะจิตจะไม่มีพลังงั้นให้จิตมันมีพลังขึ้นมาในพอจิตมันมีสมาธิสงบแล้วเนี่ยนะเราก็ต้องต่อยอดให้ไปสู่จิตตั้งมั่นให้ได้บางคนทำความสงบไม่สำเร็จนะไปฝึกจิตตั้งมั่นเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยฝึกจิตสงบทีหลังวิธีฝึกจิตให้ตั้งมั่นเนี่ยคือรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นอาศัยสติเป็นเครื่องมืออย่างเราหายใจไปเนี่ยถ้าเราทำสมาธิสงบนะเราก็ให้จิตเราสงบอยู่กับการหายใจถ้าเราจะให้จิตตั้งมั่นเนี่ยเราก็รู้ทันจิตไปหายใจไปแล้วจิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตสงบก็รู้จิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจก็รู้จิตไหลไปคิดก็รู้ทำกรรมฐานแล้วคอยรู้ทันจิตเนืองเราจะได้จิตที่ตั้งมั่นจิตสงบมีประโยชน์จิตตั้งมั่นจำเป็นคนละระดับกันนะจิตสงบนะมีประโยชน์ทำให้การภาวนาของเราราบรื่นแต่จิตตั้งมั่นนะทำให้เราทำวิปัสสนาได้งานหลักของเราคือวิปัสสนาไม่ใช่งานสงบงานสงบคืองานสมถกรรมฐานฝึกจิตตั้งมั่นแล้วก็ทำงานหลักคืองานวิปัสสนากรรมฐานอยู่ๆจิตพวกเรามันไม่ตั้งมั่นหรอกมันต้องฝึกเพราะในชีวิตที่ผ่านมานับพบนับชาติไม่ถ้วนนะเราฝึกจิตฟุ้งซ่านมาตลอดจิตออกนอกวิ่งไปโน้นวิ่งไปนี่ตลอดเวลาหลวงปู่ดูลท่านถึงสอนเนี่ยว่าอันหนึ่งธรรมชาติของจิตย่อมส่งออกนอกท่านสอนอย่างนี้เลยนะนี่ส่งออกนอกแล้วเป็นปกติเลยมันจะไหลออกนอกนี่ท่านบอกให้เรามีสติไว้ถ้ามีสติตั้งมั่นขึ้นมามันก็เป็นการเจริญมรรคถ้าไม่มีสตินะก็ฟุ้งซ่านไปทำสมุทัยไปทำเหตุของความทุกข์งั้นต้องฝึกค่อยๆฝึกตัวเองไปนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเลือกเอาจะใช้กรรมฐานที่ทำแล้วสงบเคยใช้กรรมฐานสงบนะเรามาต่อยอดให้เป็นกรรมฐานตั้งมั่นก็ทำได้อย่างเรานั่งดูไฟดูเทียนเห็นไฟพลิ้วๆแหมมีความสุขนะใจสงบไม่หนีไปไหนอยู่ที่ดวงไฟถ้าจะมาฝึกให้จิตตั้งมั่นก็คือรู้ทันจิตว่าขณะนี้จิตไหลไปอยู่ที่ไฟแค่นี้แหละจิตจะตั้งมั่นเองงั้นเราใช้กรรมฐานเดิมของเราก็ได้อย่างหลวงพ่อตอนฝึกใหม่ๆหลวงพ่อใช้อานาปานสติ หลวงพ่อใช้คำผิดไม่เฉพาะตอนฝึกใหม่ๆนะทุกวันนี้ก็ยังทำอานาปานสติอยู่แต่ตอนเด็กๆทำอานาปานสตินะจนกระทั่งลมมันระงับกลายเป็นแสงหลวงพ่อไปดูที่แสงเนี่ยจิตออกนอกต่อมาฝึกไปเรื่อยๆนะพอจิตมันจะไหลไปที่แสงรู้ทันว่าจิตมันกำลังจะไหลไปหาแสงสว่างแล้วตรงที่รู้ทันเนี่ยจิตตั้งมั่นก็เกิดขึ้นมานะว่าเรารู้ทันจิตงั้นอย่างพวกเราหายใจสมมติหายใจอยู่เนี่ยยังไม่ทันจะรวมเป็นปฏิภาคเป็นแสงอะไรขึ้นมาไม่จำเป็นจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ทันจิตไหลไปคิดรู้ทันฝึกแค่นี้ก็ดีแล้วเราจะได้จิตตั้งมั่นขึ้นมานี่พอเรามีจิตตั้งมั่นแล้วงานหลักของเราต่อไปแล้วจิตตั้งมั่นเป็นเครื่องมือนะยังไม่ใช่สิ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางจิตตั้งมั่นจิตสงบจิตตั้งมั่นนี่เป็นแค่เครื่องมือนะตัวจิตตั้งมั่นเป็นเครื่องมือจิตสงบเนี่ยเป็นพลังทำให้การใช้เครื่องมือนั้นสำเร็จผลงานของเราจริงๆคืองานวิปัสสนากรรมฐานอันนี้คือขั้นของการเจริญปัญญาส่วนการฝึกจิตให้สงบฝึกจิตให้ตั้งมั่นเป็นเรื่องของการฝึกจิตเรียกว่าจิตสิกขาทำให้ได้สมาธิที่ถูกต้องสองชนิดดูจิตอย่าไปหลงกลว่าเป็นวิปัสสนานะดูจิตนั้นนะส่วนใหญ่ที่ดูกันได้เป็นสมถะ
ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาจริงหรอกจนกว่าจิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาแล้วก็สติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมที่กำลังปรากฏรูปธรรมเนี่ยที่กำลังปรากฏอันนี้คำนี้ถูกต้องแล้วนะคือรูปธรรมกำลังหายใจออกกำลังหายใจเข้ากำลังยืนกำลังเดินกำลังนั่งกำลังนอนส่วนนามธรรมนั้นน่ะเราจะดูตามหลังนะโกรธแล้วโลภแล้วหลงแล้วฟุ้งซ่านแล้วหดหู่แล้วสุขแล้วทุกข์แล้วนะแต่สุขทุกข์เนี่ยดูในปัจจุบันได้นะตัวสุขเนี่ยอยู่ในปัจจุบันได้จิตที่เป็นกุศลมันมีความสุขดูไปมันยังไม่ดับหรอกจิตยังเป็นกุศลอยู่นะแต่ถ้าจิตทุกข์เนี่ยเรามีสติรู้จริงๆนะด้วยจิตตั้งมั่นเป็นกลางจริงมันจะดับทันทีนะจิตทุกข์จิตทุกข์มันเกิดกับจิตที่มีโทสะเท่านั้นแหละนะถ้าโทสะดับจิตที่เป็นทุกข์ก็ดับการดูกายนั้นเรียกว่าปัจจุบันขณะคือเดี๋ยวนี้กำลังเคลื่อนไหวกำลังเคลื่อนไหวกำลังพยักหน้านะกำลังเหลียวซ้ายแลขวาเนี่ยกำลังแต่ดูจิตดูใจนะโลภแล้วโกรธแล้วหลงแล้วถ้าดูกิเลสนะจะเป็นการดูตามหลังเรียกโลภแล้วโกรธแล้วหลงแล้วหรือถ้าดูเวทนามันทุกข์แล้วทุกข์เนี่ยเกิดร่วมกับจิตที่มีกิเลสเท่านั้นหรือสุขนะสุขทางจิตใจนะเกิดร่วมกับกุศลก็ได้เกิดร่วมกับอกุศลก็ได้ถ้ามันเกิดร่วมกับอกุศลนะเกิดร่วมกับราคะเงี้ยพอราคะดับให้ความสุขตัวนั้นก็ดับไปด้วยแต่อย่างเราทรงสมาธิอยู่เนี้ยเรารู้ว่าจิตมีความสุขอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องดับหรอกเพราะมันไม่ใช่อกุศลมันเป็นความสุขที่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นกุศลและจิตดวงนั้นมันเป็นอย่างจิตที่ทรงฌานนะมันจะเกิดซ้ำๆกันนานเยอะเกิดจิตที่ทรงฌานยาวๆขึ้นมางั้นถ้าเป็นอกุศลนะมันจะมีคำว่าแล้วโลภแล้วโกรธแล้วหลงแล้วฟุ้งซ่านแล้วหดหู่แล้วเนี่ยการดูตามหลังบางคนบอกว่าเฮ้ยหลวงพ่อประโมทสอนอะไรวะไม่เป็นปัจจุบันดูจิตไม่เป็นสิถึงบอกว่าหลวงพ่อสอนผิดจิตที่มีโลภโกรธหลงนั้นมันเป็นอกุศลจิตขณะที่มีอกุศลจิตสติไม่มีหรอกนะตอนที่เรารู้กายกำลังเคลื่อนไหวเนี่ยเรียกว่าเป็นรู้ในปัจจุบันขณะเป็นปัจจุบันขณะนะแต่ตอนที่เรารู้จิตโลภจิตโกรธจิตหลงเนี่ยเป็นปัจจุบันสันตติเพราะฉะนั้นวิธีดูกายกับดูจิตจะแตกต่างกันดูกายดูเดี๋ยวนี้กำลังเป็นอยู่ดูจิตที่เป็นอกุศลเนี่ยมันโลภแล้วโกรธแล้วหลงแล้วแต่ว่าโลภแล้วปุ๊บมีสติรู้ว่าจิตตะกี้โลภแต่ถ้าเมื่อวานโลภแล้ววันนี้รู้ว่าเมื่อวานโลภอันนี้ใช้ไม่ได้ไม่ใช่ปัจจุบันสันตติแล้วไม่มีสันตติแล้วไม่มีความสืบเนื่องปัจจุบันสันตติคือมันสืบเนื่องอยู่กับปัจจุบันการดูนามธรรมเนี่ยมันเป็นปัจจุบันสันตตินะโดยเฉพาะการดูกิเลสเนี่ยเราถ้าจะดูนะเราก็ต้องเรียนนะเราต้องเรียนวิธีเจริญปัญญาดูกายควรจะทำสมาธิก่อนจิตจะได้มีกำลังดูเวทนาควรจะทำสมาธิก่อนจิตจะได้มีกำลังแล้วก็ดูกายดูเวทนามันทำงานไปมันกำลังทำงานนะแต่ตอนจะดูจิตดูใจนะใช้คณิกะสมาธิชั่วขณะเป็นขณะไปเช่นเราพุทโธพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดในจิตฟุ้งซ่านเรารู้ทันว่าฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยเรียนเป็นขณะมีสมาธิไหมดูจิตที่จะให้เกิดปัญญาก็ต้องใช้สมาธิมี3อย่างคณิกะสมาธิชั่วขณะอุปจารสมาธิที่เกือบจะได้ฌานอัปปนาสมาธิเป็นสมาธิในฌานยุคเราเนี่ยนะลูกศิษย์หลวงพ่อนะที่เดินทางฌานมีไม่มากนะเพราะคนรุ่นเราทำฌานไม่ค่อยได้
ที่เห็นทำได้ชำนิชำนาญก็มีคุณนะที่ทำได้ชำนาญนะทำกรรมฐานจนว่องไวจนเป็นปกติเป็นธรรมดาได้ฝึกมา52 ปีก็เก่งเรื่องของสมาธิฝึกเล็กๆน้อยๆไม่เก่งหรอกนะยกเว้นมีของเก่าจริงๆถ้าไม่ได้มีของเก่ามาจะฝึกสมาธิแบบโอ้ถึงอัปปนาอะไรถึงลมหายใจระงับอะไรเนี่ยนะฝึกกันหลายสิบปีนี่ถ้าเราไม่มีปัญญาจะฝึกเราก็ฝึกคณิกาสมาธินี่แหละจิตไหลเรารู้จิตไหลเรารู้ฝึกไปเรื่อยๆจิตจะค่อยๆมีแรงนะจิตจะค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมาอย่างพระที่เนี้ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนเมืองเกือบทั้งหมดละก็เป็นคนเมืองมีความฟุ้งซ่านเป็นปกติฟุ้งคิดตลอดเวลาเลยมาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อให้ทำกรรมฐานไม่หายใจเข้าพูดออกโทอะไรก็ทำไปแรกๆยังไม่ได้สอนอะไรเยอะหรอกฝึกแค่นี้แหละนี่อดทนนะทำไปเนี่ยจิตมันค่อยตั้งมั่นขึ้นมามันมีพลังขึ้นมานะถึงตรงนั้นแหละค่อยโน้มน้อมจิตซึ่งมันมีพลังแล้วมันตั้งมั่นแล้วเนี่ยไปเพื่อญาณทัศนะคือไปดูกายมันทำงานไปดูใจมันทำงานอยู่ๆถ้าไม่มีสมาธิไปเจริญวิปัสสนาไม่ได้จริงนะแต่สมาธิที่พวกเราฝึกยุคนี้แค่คณิกาเนี่ยนะฝึกไปเรื่อยๆนะใจมันจะค่อยๆมีพลังขึ้นนะตั้งมั่นขึ้นมาเด่นดวงขึ้นมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้สำหรับคนซึ่งไม่มีวันที่จะฝึกอัปปนาสมาธิได้ก็ต้องทำอย่างนี้แหละถ้าไปถูรูปถูกังพยายามจะหายใจให้เกิดอัปปนาสมาธินะชาตินี้อาจจะไม่ได้ภาวนาเลยงานหลักไม่ได้ทำมัวแต่ฝึกนั่งสมาธิให้จิตสงบอยู่ส่วนใหญ่ฝึกแค่สงบเลยนะไม่ใช่ฝึกตั้งมั่นไม่รู้จักจิตตั้งมั่นหรอกงั้นไม่ได้มีทางทำวิปัสสนาได้จริงนี่เราค่อยๆฝึกนะฝึกจิตของเราทุกวันศีลต้องรักษาสมาธิต้องฝึกช่วงไหนจิตยังไม่มีกำลังนะก็ฝึกให้จิตมีกำลังช่วงไหนจิตไม่ตั้งมั่นก็ฝึกให้จิตตั้งมั่นในสุดจิตก็ทั้งตั้งมั่นทั้งมีกำลังก็จะเดินปัญญาได้ เห็นความจริงของกายเห็นความจริงของใจสิ่งที่เราทำในการเจริญปัญญาคือเห็นความจริงเห็นเท่านั้นไม่ใช่คิดนะถ้ายังคิดถึงว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอะไรนะผมขนเล็บฟันหนังไม่ใช่ตัวเราของเราอะไรนะยังคิดเอาเนี่ยนี่เป็นสมถะนะเป็นสมถะกรรมฐานเป็นกายคตาสติอยู่ในกรรมฐาน40นั่นแหละอยู่ในหมวดอนุสติ10 ข้อแต่ตรงที่จิตมันเดินวิปัสสนาเนี่ยจิตมันเห็นความจริงมันเห็นนะไม่ใช่มันคิดยังมันเห็นจิตทำงานได้เองเดี๋ยวจิตก็ไปเกิดที่ตาแล้วก็ดับกลับมาเกิดที่ใจเกิดที่ใจแล้วก็ดับไปเกิดที่หูนะเกิดที่หูแล้วก็ดับนะมาเกิดที่ใจอะไรเงี้ยนะสลับไปสลับมานี่สำหรับนักปฏิบัตินะถ้าไม่ปฏิบัตินะเดี๋ยวก็ไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็หลงไปคิดอะไรเงี้ยไม่มีจิตตั้งมั่นพอไม่มีจิตตั้งมั่นมันจะรู้สึกว่าตัวเรามีอยู่จริงๆนะเพราะว่าจิตเนี่ยเราจะรู้สึกจิตมีอยู่ดวงเดียวแหละแต่เดี๋ยวก็วิ่งไปทางตาวิ่งไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเห็นว่าจิตมีดวงเดียวนะแต่ถ้าจิตตั้งมั่นเราจะรู้เลยจิตตั้งมั่นก็ดวงหนึ่งจิตที่ไม่ตั้งมั่นก็เป็นอีกดวงหนึ่งจิตที่ไม่ตั้งมั่นก็มีหลายแบบบางดวงก็เป็นจิตดูบางดวงเป็นจิตฟังเป็นจิตดมกลิ่นเป็นจิตลิ้มรสเป็นจิตรู้สัมผัสทางกายเป็นจิตคิดนึกทางใจเป็นจิตเพ่งทางใจนะหรือเป็นจิตรู้นะสารพัดนะจิตมีเยอะแยะเลยถ้าเรามีจิตรู้เนี่ยเราถึงจะเห็นว่าจิตเกิดดับถ้าเราไม่มีจิตรู้เราจะไม่เห็นว่าจิตเกิดดับเพราะมันมีแต่จิตหลงอย่างเดียวตื่นนอนมาก็หลงไปจนนอนหลับก็หลงหลับอีกนะแล้วก็ฝันหลงไปอีก
งั้นเราก็จะรู้สึกว่าจิตคือตัวเราจิตมีตัวเดียวนี่แหละทำงานอย่างโน้นทำงานอย่างนี้แต่ตรงที่เราสามารถฝึกจนจิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ได้นะเราจะเห็นเลยว่าจิตหลงเมื่อกี้นี้เป็นจิตหลงจิตหลงนั้นดับไปแล้วตอนนี้เป็นจิตรู้จิตหลงกับจิตรู้เป็นคนละดวงกันนะเนี่ยเห็นซ้ำไปนะจิตหลงกับจิตรู้เป็นคนละดวงกันแล้วจิตหลงแยกออกไปอีกก็หลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสที่กายหลงไปคิดทางใจนะหลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานนี่จิตหลงนานาชนิดนะพอมีจิตรู้เราจะเห็นนะจิตหลงเกิดแล้วดับนะจิตหลงไปดูเกิดแล้วดับจิตหลงไปฟังเกิดแล้วดับตรงที่มันดับจิตหลงดับนั้นก็เกิดจิตรู้ขึ้นมางั้นจิตรู้เนี่ยจะทำให้เราเห็นนะจิตมันเกิดดับนะแล้วมันจะทำให้จิตนะถอดถอนตัวเองออกมาเป็นคนดูอย่างเวลารู้กายเนี่ยนะจิตจะไม่จมลงไปในกายนะมันจะเห็นเลยร่างกายมันเป็นของอยู่ต่างหากร่างกายไม่ใช่จิตเป็นของถูกรู้ถูกดูร่างกายไม่ใช่ตัวเรานี่ปัญญามันถึงจะเกิดนะถ้ามันมีจิตรู้อยู่ร่างกายมันเดินจิตเป็นคนดูตรงที่มีจิตเป็นคนรู้คนดูนั่นแหละนี่ก็เรามีจิตรู้นี่บางคนเรียนอภิธรรมนะบอกโอ้ยจิตผู้รู้ไม่มีในพระไตรปิฎกไม่มีในอภิธรรมแต่เวลาสอนกรรมฐานที่ก็สอนนะรูปมันเดินนามมันรู้ก็ไอ้นามนั่นแหละที่เรียกว่าจิตมันรู้นามอะไรที่เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ก็นามจิตนั่นแหละแล้วบอกว่าจิตรู้ไม่มีจิตผู้รู้ไม่มีแบบสะดุดขาตัวเองนั่นแหละงั้นอย่างบางคนก็สอนนะรูปมันนั่งนามมันรู้ถ้าพูดสำนวนอย่างของหลวงพ่อร่างกายมันนั่งจิตผู้รู้มันเป็นคนรู้ว่าร่างกายนั่งแต่ถ้ามันหลงนะมันร่างกายนั่งมันก็ไม่รู้ว่าร่างกายนั่งอย่างเวลาเราใจลอยนะเราเกาอย่างนี้ร่างกายเคลื่อนไหวนะเราก็ไม่รู้เนี่ยร่างกายกระดุกกระดิกเราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นมีแต่จิตผู้หลงไม่มีจิตผู้รู้งั้นค่อยๆฝึกนะจนกระทั่งใจเรามีสมาธิที่ถูกต้องคือได้จิตผู้รู้ขึ้นมาหลวงพ่อสอนเรื่องจิตผู้รู้เนี่ยตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่บวชนะอย่างเขียนอยู่ในพันทิปเนี่ยเต็มไปหมดเลยเรื่องของจิตผู้รู้นะแล้วถึงวันนี้ก็ยังสอนอยู่เรื่องนี้แหละบางคนบอกหลวงพ่อประโมทไม่สอนสมาธิก็สอนเรื่องจิตผู้รู้มันคือเรื่องสมาธินะไม่ใช่สอนให้นั่งเคลิ้มไม่นั่นหลวงพ่อนั่งมาตั้งแต่เด็กเรารู้ว่าไม่ใช่ทางหรอกให้นั่งขาดสตินั่งแล้วมันต้องมีสติถึงจะมีตัวรู้เกิดขึ้นพอมีตัวรู้แล้วสติระลึกรู้รูปมันจะเห็นว่ารูปเป็นของถูกรู้นามคือจิตผู้รู้เป็นคนรู้คำว่านามมันรู้นะตัวนามมันมีทั้งจิตทั้งเจตสิกมันรู้อารมณ์มันเดียวกันนี่พูดอย่างนี้ฟังแล้วก็ไม่รู้จะปฏิบัติยังไงครูบาอาจารย์ท่านเลยสร้างคำว่าจิตผู้รู้ขึ้นมาพวกเรารู้จักจิตผู้รู้ไหมรู้จักจิตผู้หลงไหมค่อยๆฝึกนะพอเรารู้เนี่ยเราจะเห็นชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่จิตหลงเพราะฉะนั้นมันไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตขาดเป็นส่วนๆแต่พอเรามีจิตผู้รู้แล้วเนี่ยชีวิตเราจะขาดเป็นส่วนๆร่างกายที่หายใจออกมันก็ส่วนหนึ่งร่างกายที่หายใจเข้ามันก็ส่วนหนึ่งคนละอันกันแล้วร่างกายที่หายใจออกตายไปแล้วเกิดร่างกายหายใจเข้าขึ้นแทนนี่มันเห็นเกิดดับนะเห็นเกิดดับได้ถ้าจิตเป็นผู้รู้ร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนทำไมต้องเปลี่ยนอิริยาบถนะใครเป็นคนรู้ก็จิตเป็นคนรู้ถ้าเรียนแบบปริยัติก็คือจิตและเจตสิกเป็นคนรู้พูดแล้วก็งงมากกว่าเก่านะไม่รู้จะทำยังไงครูบาอาจารย์ท่านเลยเรียกว่าจิตผู้รู้จิตผู้รู้เป็นจิตเพียวๆหรือเปล่าไม่ใช่นะจิตผู้รู้คือจิตซึ่งประกอบด้วยองค์ธรรมฝ่ายดีจำนวนมากเจตสิกฝ่ายดีจำนวนมากนะเพราะงั้นเวลาจิตเกิดเนี่ยมันจะมีองค์ธรรมที่เกิดร่วมกับจิตจำนวนมากนะในแต่จิตแต่ละดวงงั้นตัวจิตผู้รู้เป็นคำรวมทั้งเจตสิกที่เกิดร่วมกับตัวจิตที่เป็นผู้รู้นั่นแหละอย่างมีสตินะมีสมาธิมีปัญญาอะไรนะมีสมาธิก็มีความเป็นหนึ่ง
งั้นเราค่อยๆฝึกนะฝึกการฝึกจิตให้ดีนั่นแหละจะทำให้การเจริญปัญญาประสบความสำเร็จถ้าเรายังไม่มีจิตผู้รู้การเจริญปัญญาก็ทำไม่ได้จริงนะมันจะไม่สามารถเห็นว่าชีวิตของเราขาดเป็นช่วงๆได้รูปทั้งหลายเกิดแล้วดับนามทั้งหลายเกิดแล้วดับจะไม่เห็นถ้ามีจิตผู้รู้มาเป็นตัวขั้นก็จะเห็นรูปหายใจออกเกิดแล้วดับรูปหายใจเข้าเกิดแล้วดับรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนแต่ละรูปเกิดแล้วดับรูปเคลื่อนไหวรูปหยุดนิ่งเกิดแล้วดับความสุขเกิดแล้วดับความทุกข์เกิดแล้วดับนะในกายเนี้ยความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ในใจเราเกิดแล้วดับใจมันเป็นคนรู้กุศลทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับอกุศลทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับอย่างใจเรามีความอยากเนี่ยความอยากดูรูปนะมันก็ผลักดันให้จิตไปเกิดทางตาอยากฟังเสียงก็ผลักดันให้จิตไปเกิดทางหูอะไรเงี้ยใจมันก็ดิ้นเมื่อเรามีสติรู้นะใจตั้งมั่นจะเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนี่ตอนที่เราดูสภาวะทั้งหลายเกิดดับหมุนเวียนไปเนี่ยจิตมันจะเหน็ดเหนื่อยเวลาเจริญวิปัสสนาจริงๆนะจิตมันใช้แรงมากนะใช้พลังงานมากนะพอจิตมันเหน็ดเหนื่อยนะมันจะเริ่มดูไม่รู้เรื่องเริ่มแต่ของละเอียดจะดูของละเอียดไม่ได้คือจะดูจิตไม่รู้เรื่องกายเป็นของหยาบยังดูรู้เรื่องอยู่พอจิตหมดกำลังมากกว่านั้นดูกายก็ไม่รู้เรื่องแล้วมั่วไปหมดแล้วเพราะงั้นในตรงที่จิตมันหมดกำลังเนี่ยเราจะต้องชาร์จมันควรจะชาร์จก่อนที่มันจะหมดกำลังไม่ใช่รอจนหมดแล้วนะแล้วมาเริ่มชาร์จนะอย่างนั้นชาร์จทิ้งหลายวันเลยนะเมื่อเราประเภทใช้พลังงานไปมีเวลา5 นาทีเราก็ชาร์จของเราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทอะไรของเราไปเก็บมันไปเรื่อยๆนะแล้วจิตมันเดินปัญญาก็เดินไปพอมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆอะไรนะก็กลับมาชาร์จพลังทำสมาธิชนิดสงบให้จิตอยู่ในอารมณ์กรรมฐานที่มีความสุขเพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยจำเป็นนะสมาธิตั้งมั่นเนี่ยทำให้เดินปัญญาได้สมาธิที่สงบทำให้มีแรงที่จะเจริญปัญญาเพราะฉะนั้นต้องฝึกได้ทั้งสองอย่างดีที่สุดถ้าฝึกไม่ได้นะให้ได้สมาธิชนิดตั้งมั่นไว้ก่อนแล้วสมาธิชนิดสงบมันค่อยเกิดทีหลังแต่ว่าพวกนี้จะเป็นสุขวิปัสสกะนะภาวนาแบบแห้งแล้งไม่แช่มชื่นเท่าไหร่หรอกแต่ว่าดียังดีกว่าไม่ได้พอรู้เรื่องไหมถ้ารู้เรื่องก็ให้กล้องมันพยักหน้าหน่อยวันนี้เทศให้กล้องฟังพอสมควรแก่เวลาก็จบเท่านี้แหละระวังตัวนะระวังมีสติไว้รักษาตัวเองให้รอดนะตรงไหนไม่จำเป็นก็อยู่บ้านคนไหนไม่จำเป็นเราก็อยู่บ้านเราออกจากบ้านก็ระวังตัวรักษาตัวเองให้ดีใส่หน้ากากไว้รักษาตัวให้รอดอดทนสักครึ่งปีไปแล้วนะก็คงมีวัคซีนมาฉีดกันอดทนไว้ช่วงหนึ่งช่วงนี้สักเดือนนี้นะเราช่วยกันได้โรคมันไม่กระจายมากกว่านี้นะสักเดือนหนึ่งมันก็จะเริ่มระงับแล้วเราก็อาจจะผ่อนคลายได้มากกว่านี้แต่ถ้าพวกเราเหลวไหลนะก็เหมือนประเทศอื่นนะติดเป็นแสนเป็นล้านเลยนะอันนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วกระทั่งไม้จะทำโรงก็ไม่พอจะทำแล้วธุรกิจทำโรงศพเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่กลัวโควิดนะไม่กลัวอย่างอื่นส่วนใหญ่ก็กลัวนะนี่พวกเราช่วยกันรักษาตัวเองให้ดีถ้าเดือนนี้ผ่านไปได้นะเดือนนี้ไม่ใช่เดือนธันวานะหมายถึงอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยผ่านไปได้นะมันก็คงทุเราแล้วละเมืองชนเห็นไหมหลวงพ่อไหวไหม
หลวงพ่อประกาศปิดวัดตั้งแต่วันอาทิตย์ก่อนปิดวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่21นะแล้วเราก็พบมีคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาที่เมืองชนเนี่ยมีเชื้อ1 คนแล้วคนในเมืองชนเนี่ยมีเชื้อ2 คนกลัวจะไม่ทันสมัยไปเอามาจากมหาชัยเหมือนกันนะมีเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ก็ถือว่าต้องควบคุมแล้วหลวงพ่อเลยควบคุมไว้ก่อนเลยบอกพวกเราถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาวัดหรอกแต่ไม่ใช่แปลว่าไม่จำเป็นก็ไปเที่ยวนะบอกไม่ได้มาวัดไปเที่ยวห้างเที่ยวอะไรอดใจไว้สักเดือนหนึ่งอดใจสักเดือนหนึ่งช่วยกันพอโลกมันไม่กระจายแล้วเราก็จะผ่อนคลายกว่านี้ปัญหาทั้งหมดเกิดจากความเห็นแก่ตัวของคนไม่กี่คนเท่านั้นเองเกิดจากความเห็นแก่ตัวพวกเราอย่าเห็นแก่ตัวนะช่วยกันเชิญกลับบ้านไม่ใช่ไม่มีพวกไลฟ์สดอยู่ไม่กี่คนอยากกลับก็กลับอยากอยู่ก็อยู่นะแต่พวกพระเนี่ยห้ามกลับบ้านนะคนฟังส่วนใหญ่เป็นพระเชิญ